สีสว่างแก้วบุญพันผู้นำเส้นทางเท่านั้นจากลูกหลานจากดวงส่วนลาวคนงานความดีผู้นำท่านนี้สีสว่าง
ขอใจนำทั้งบรรดาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยญาติพี่น้องเนาะพร้อมด้วยพี่น้องประชาชนลาวทุกฝ่ายหน้าที่มาร่วมในมือกองบุญเทวาใส่บาตรเนาะใส่บาตรญาติน้ำมื้อนี้สุธิดาบ่น้อยฮู้ซึภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งเนาะได้ร่วมน้อมไหว้อาลัยท่านศรีสวัสดิ์แก้วบุญพันธ์ทิวาต่างนาให้ค่ายเพลงลาวเพลินเมษินตลาดเศร้าบทเพลงที่แต่งไปเขียนไปที่สุธิดาป่าน้อยล่องบางอีนี่เป็นการประกาศของอาจารย์แสงดาราประกาศทองเนาะพร้อมด้วยทีมงานลาวเพลินเฮาขอเข้ารบนอบน้อมด้วยใจขอบใจหลาย